ายุฝนและลมกระโชกแรงได้พัดถล่มพื้นที่3อำเภอของจังหวัดบึงกาฬโดยที่อำเภอพรเจริญบ้านเรือนชาวบ้าน5หมู่บ้านกว่า30หลังพังเสียหายรวมทั้งหลังคาโกดังเก็บเครื่องมือร้านก่อสร้างปลิวลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนตกลงกลางทุ่งนาแต่โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนที่อำเภอเซกาศาลาการประเรียนวัดประชาราษฎร์ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างถูกลมพายุพัดลอยขึ้นฟ้าสูงกว่า5เมตรก่อนหล่นลงมาพังเสียหายทั้งหลังชาวบ้านและพระสงฆ์ต่างมามุงดูด้วยความเสียใจเพราะสร้างขึ้นจากการทอดผ้าป่าใช้งบไปแล้วกว่า1ล้านบาทและยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมาซ่อมแซมเช่นเดียวกับที่อำเภอเมืองบึงกาฬศาลาการประเรียนวัดสว่างอารมณ์พังเสียหายเช่นกันด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งเร่งสำรวจความเสียหายและช่วยเหลือประชาชน